โอ้โหครับตอนนี้ฝนและลมแรงมากเลยนะครับที่หนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับฝนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับส่วนมากจะมีแต่ลม